โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำดอกในสไตล์ของผมนะฮะก็การทำดอกของชวนชมนะฮะมันก็มีอยู่หลายแบบเลยแต่ว่าวันนี้นะฮะผมก็จะเอาวิธีของผมอะที่ได้ทดลองทำจริงๆนะฮะเนี่ยมาบอกกล่าวให้เพื่อนได้ฟังกันว่าดอกแบบเนี้ยทำยังไงดอกแบบเนี้ยทำยังไงและดอกแบบไหนที่มันดีต่อชวนชมนะฮะก็อันดับแรกเลยผมจะแนะนำไอ้ดอกแบบอย่างนี้ก่อนนี่ฮะตัวนี้นะครับผมอธิบายก่อนเลยเป็นสายพันธุ์เพชรบ้านนานะฮะตัวนี้นะฮะก็ดูดอกเขาก็จะปอมแปมคือลักษณะการออกดอกแบบนี้นะฮะออกดอกแบบที่ว่าไม่เต็มไม่เรียกไงอ่ะไม่ดกไม่เยอะและออกดอกอย่างเดียวมีใบนิดๆหน่อยสภาพอย่างนี้คือไม้โฟมนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะหลายท่านเห็นว่าดอกชมออกดอกแล้วสวยจังเป็นสภาพอย่างนี้เลยถ่ายรูปให้ผมชมผมก็จะตอบกลับไปว่าอย่างเงี้ยมันคือลักษณะของไม้โฟมไม้ที่ควรเปลี่ยนดินไม้ที่ดินไม่ดีแล้วคือมันลักษณะของไม้ที่ดินไม่ดีก็คือว่ามันจะออกดอกไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใบจะไม่มีเลยถึงมีจะมีนิดเดียวประมาณนี้ฮะคืออย่างเงี้ยฮะผมแนะนำว่าควรเปลี่ยนดินครับมันไม่ใช่ดอกที่เกิดจากความสมบูรณ์ของต้นไม้มันเกิดจากความที่ต้นไม้ไม่สมบูรณ์ถึงออกดอกฮะอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เลยสภาพจะอย่างนี้ฮะจะปอมแปมหน่อยก็คือเปลี่ยนดินดีกว่าเนาะมันไม้และโตไว้ด้วยมันบ่งบอกถึงว่าถึงเวลาละควรเปลี่ยนดินนะครับสภาพแบบนี้หลงแล้วก็ไม่มีใบอย่างเงี้ยถึงเวลาควรเปลี่ยนดินแล้วก็ดอกอีกหนึ่งลักษณะนะฮะจะเป็นอย่างนี้เลยก็คือว่าอย่างต้นนี้นะฮะอธิบายก่อนเป็นสายพันธุ์กิ่งตอราชินีพันธุ์ดอกนะฮะจุดเด่นของราชินีพันธุ์ดอกก็คือว่าดอกเขาจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะผมจะมาอธิบายนะฮะการทำดอกดกๆอย่างนี้ก็ไม้ที่สามารถจะทำดอกดกอย่างนี้ได้นะฮะมันก็จะมีมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าต้นไหนทำได้บ้างมันแล้วแต่เฉพาะตัวต้นด้วยแล้วก็ระยะเวลาด้วยก็คือว่าอย่างเช่นว่าอย่างบางต้นเนี้ยอย่างสภาพตอนเนี้ยเขาเคยดกแต่พอเวลาเราตั้งใจจะทำจริงๆแล้วอาจจะไม่ดกอย่างนี้ก็ได้ฮะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างปัจจัยครับความพร้อมของต้นไม้ปุ๋ยอาหารแล้วก็ตัวบุคคลอย่างต้นนี้นะฮะที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เนื่องจากอดน้ำเลยครับคือเทคนิคอย่างเงี้ยโอเคไม่ค่อยแนะนำให้ใครทำนะแต่ว่าสมมุติว่าเราอยากเห็นดอกจัดนะฮะเราอย่างต้นนี้นะฮะผมจะอย่างนี้ฮะใส่ปุ๋ยพวก8-24ครับจะเป็นปุ๋ยอย่างนี้จะเป็นพวก8-24หรือเป็นพวกปุ๋ยเร่งดอกอะไรก็ได้ครับเป็นประมาณนี้เป็นปุ๋ยเม็ดฮะมาดูก่อนนี่ฮะเป็นปุ๋ย8-24หรือจะเป็นปุ๋ยทางใบตัวนี้ก็ได้ครับผมจะใช้ตัวนี้นะ0 42 52ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่สูตรประมาณนี้เลยเป็นปุ๋ยตัวดอกเนาะแล้วก็จะใส่ไปประมาณอย่างปุ๋ยทางดินเนี่ยฮะไอตัวเนี้ยพอไม้ฟื้นฮะไม้ฟื้นคือว่าพอไม้มีใบครบแล้วโรยครับโรยอย่างเงี้ยครับโรยไว้บนดินฮะโรยหรือจะผสมน้ำลดก็ได้อัตราการใช้นะฮะก็อย่างกระถางเนี้ยฟักอย่างเงี้ยครับ2 หยิบกำมือโรยรอบต้นแล้วก็ลดน้ำแล้วก็ลดเลยนะครับลดน้ำคืออย่างเงี้ยเทคนิคก็คือว่าลดน้ำให้เฉดก่อนปุ๋ยโรยแล้วก็ลดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าโรยทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยไว้นะฮะไม่ดีนะฮะเดี๋ยวปุ๋ยมันก็จะระเหยไปกับแดดกับอากาศมันจะคุณภาพปุ๋ยมันจะลดลงแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยฮะครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้1 เดือนฮะแล้วก็มาพ่นเป็นปุ๋ยทางใบฮะปุ๋ยตัวนี้เลยอย่างผมบอกผสมก็ตามข้างถุงเลยฮะพ่นเลยพ่นสำหรับตอนที่เขามีใบนะฮะแล้วก็สลับมาอีกสัก1 เดือนก็ได้ฮะอีกสัก1 อาทิตย์ก็ได้1 ถึง 2 อาทิตย์ฮะสลับมาใส่ตัวนี้ใส่สักครั้งหนึ่งแล้วคันนี้ฮะพอใส่ปุ๊บเราสังเกตช่วงอายุใบคือถ้าใบเริ่มแก่อย่างเช่นเอาเขียวจัดเลยก็งดน้ำไปเลยครับงดน้ำหรือปล่อยโฟมครับคือลดน้ำน้อยลงอย่างเช่นว่าปกติเราเคยลดอย่างบางไม้เงี้ยที่สวนผมจะลดวันละครั้งหรือ2 วันครั้งก็เลื่อนออกไปเป็น 3-4 วันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งลดแล้วมันก็จะตามภาพเลยครับมันจะออกอย่างนี้เลยแต่ว่าวิธีนี้นะครับไม่ค่อยแนะนำวิธีการอดน้ำของต้นไม้ฮะมันจะได้เห็นดอกมันจะได้เห็นดอกกระจัดกระจริงนะฮะแต่ว่ามันจะเสียความสมบูรณ์ของต้นไม้ไปแล้วต้นไม้ก็จะโตช้าลงเหมือนมันจะตายครับมันเลยออกดอกมาเพื่อผลิตฝักเพื่อผลิตไหลเพื่อความอยู่รอดของเขานะฮะเนี่ยฮะมันก็จะเป็นสภาพนี้เลยถ้าเราอดน้ำเขานะฮะก็จะใช้ได้กับไม้หลายสายพันธุ์ฮะแต่ว่าวิธีการอดน้ำเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นไม้ใหญ่ดีกว่าอย่าไปทดลองกับพวกไม้กระถาง10 นิ้ว20 นิ้วอย่างนั้นไม่ได้ผลครับอย่างนั้นจะทำให้ไม้โฟมหนักเลยฮะเหมือนเด็กครับเหมือนเด็กอันนี้ขอโตแล้วเนาะก็อดได้อะไรได้อย่างเงี้ยฮะวิธีการแรกก็คือวิธีการอดน้ำครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำครับแต่ว่าเผื่อไว้ต้นเนี้ยมันโฟมพอดีมันก็เลยออกดอกพอโฟมปุ๊บก็ออกดอกให้เห็นเราจะดกกันไปเลยนะฮะแล้วก็ถึงดอกประเภทสุดท้ายที่ผมแนะนำให้ทำกันเลยอย่างมี2 ต้นนะที่ให้เห็นมีเขาแกะกับ
ต้นนี้นะครับเป็นสายพันธุ์เพชรไอดาเพชรไอดาเป็นไม้ลูกผสมบ้านนาของผมเองอายุประมาณ6-7 ปีนี่แหละเพาะเมล็ดนะฮะก็เทคนิคของผมนะฮะการทำดอกพร้อมใบอันเนี้ยผมบอกตรงๆนะฮะถ้าไปสนามประกวดนะฮะได้เปรียบมากเลยดอกพร้อมใบแต่ว่าดอกขอเยอะกว่านี้หน่อยนะฮะดอกขอเยอะกว่านี้หน่อยเพราะว่ามันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของต้นไม้ให้เยอะกว่านี้หน่อยให้เยอะกว่านี้แต่อย่างเงี้ยเขายังไม่เต็มจริงๆเขากำลังจะออกมาเรื่อยๆนะฮะจะออกมาเรื่อยๆเลยออกมาพร้อมใบสังเกตได้ว่าเห็นนะฮะว่ามันจะสมบูรณ์มากเลยจะสมบูรณ์กว่าไอ้ที่ดอกเดียวๆอะไรอย่างเงี้ยฮะดอกอย่างเดียวๆไม่มีใบเทคนิคการทำผมเลยนะฮะผมอธิบายก่อนตั้งแต่แรกๆเลยก็คือว่าขั้นตอนแรกเลยต้นนี้นะจับเปลี่ยนดินก่อนพอเปลี่ยนดินนะฮะพอไม้เริ่มฟื้นสังเกตยังไงไม้เริ่มฟื้นเริ่มแตกใบหน่อยๆพอเริ่มแตกใบปุ๊บผมแนะนำให้เอาขี้วัวมูลวัวนะฮะนี่เป็นอย่างนี้เป็นมูลวัวโรยเลยครับโรยหน้ากระถางเลยโรยหน้ากระถางพอโรยหน้ากระถางปุ๊บแล้วก็รดน้ำไปพอแตกเริ่มแตกมา2 คู่ก็เริ่มใส่ปุ๋ยผมจะใช้เป็นปุ๋ย8-24เหมือนเดิมครับ8-24นี่ฮะก็ประมาณ2 หยิบกำมือฮะโรยรอบๆต้นแล้วก็รดน้ำลงเหมือนเดิมแล้วก็ทิ้งประมาณสัก2-3 อาทิตย์ครับเหมือนเดิมครับสลับกับตัวนี้สลับกับตัวนี้ฮะอะไรนะ0 42 56นะสลับพ่นกันไปก็2-3 อาทิตย์นึงแล้วกลับมาใส่ตัวนี้อีกรอบนึงพอใส่ปุ๊บแล้วก็คันนี้ครับผมจะเริ่มใช้อันนี้ก็ช่วยแล้วฮะแต่ว่าฉลากมันหายไปแล้วแคลเซียมโบรอนนะฮะเพื่อบำรุงแคลเซียมโบรอนพวกไคโตซานพวกแคลเซียมโบรอนอะไรเงี้ยใส่ไปได้เลยฮะใส่ไปเลยอัดพ่นทางใบไปแล้วสัก1-2 รอบก็ห่างกันประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์พอใส่ไปปุ๊บแล้วก็อันนี้ครับมาใส่ตัวนี้ฉลากหายเหมือนกันเป็นสาหร่ายช่วยแตกตาดอกผมไม่รู้แล้วกันว่าแบรนด์อะไรเหมือนกัน แต่มันคือสาหร่ายครับที่ใช้ไว้แตกตาดอกครับที่ผมใช้นะฉีดพ่นสัก1 ครั้งพอ1 ครั้งเลยแล้วรอดูใบแก่ๆครับสังเกตใบแก่และเราก็ตัดใบทิ้งเลยแล้วสังเกตดูว่าอย่าลืมนะฮะก่อนจะตัดใบรอให้ใบเขาสุดก่อนใบที่สุดมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้ใบที่สุดจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้คือจะไม่มีจะเริ่มจะไม่มีจะไม่เหมือนอย่างนี้ฮะอย่างนี้เห็นไหมฮะจะมีใบอ่อนอีกอย่างเงี้ยยังไม่สุดอย่างเงี้ยถือว่าสุดแล้วเราก็ตัดช่วงประมาณนี้ฮะเริ่มไม่มีใบแก่เริ่มไม่มีใบอ่อนตัดใบแก่เขียวอย่างเงี้ยตัดเลยและเขาก็จะออกดอกพร้อมใบตั้งแต่ระยะเวลาตั้งแต่การเปลี่ยนดินจนตัดใบก็ประมาณ2 เดือนนะฮะ2 เดือนเราก็ตัดใบเพราะใบเขาเริ่มแก่ละเริ่มแก่ปุ๊บเราตัดใบทิ้งเลยพอตัดใบปุ๊บคันนี้ครับใบชุดใหม่ที่ออกมานะฮะมันก็จะออกมาพร้อมกับดอกกับใบเลยมันจะออกมาแบบออกใบมาก่อนพอออกใบมาก่อนปุ๊บแล้วก็มันจะมีแซมดอกออกมาฮะแซมดอกปะปลายออกมาเนี่ยฮะมันจะเรียกว่าดอกพร้อมใบนะฮะอันนี้นะฮะมันจะเป็นอะไรที่ทำยากสุดแหละดอกพร้อมใบครับเพราะว่าในสนามประกวดนะฮะส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีใบไปอย่างเดียวหรือดอกไปอย่างเดียวนะฮะใบพร้อมดอกอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างหายากยกเว้นเขาแกะเนี่ยโอเคออกง่ายหน่อยแต่ว่าไทโซโคนออกยากมากเลยคือส่วนใหญ่ก็จะออกแค่ใบอย่างเดียวหรือจะออกดอกอย่างเดียวไปเลยฮะแต่ถ้าใบพร้อมดอกเนี่ยมันบ่งบอกนะฮะต้นไม้เนี่ยสมบูรณ์จัดนะฮะสมบูรณ์จัดเลยก็จะออกประมาณนี้เลยนะก็ไม่มีอะไรมากครับเทคนิคก็คือการเลี้ยงให้ชมให้ออกดอกนะฮะจริงๆผมว่าเราไม่ต้องคาดหวังนะฮะเราเลี้ยงให้เขาใหญ่ไปก่อนให้ใหญ่ให้โตให้รอดเดี๋ยวสักพักนึงเขาก็จะออกดอกให้เราเห็นเองคือไม้ที่สวนผมนะผมไม่ค่อยซีเรียสนะฮะเรื่องดอกทำไปเลยฮะทำไม่ต้องบังคับไม่ต้องอะไรมากทำไปเลยแล้วว่าถึงเวลาปุ๊บถึงช่วงจังหวะของมันเดี๋ยวมันก็จะออกดอกให้เราเห็นเองฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่วิธีนี้นะฮะมันทำได้แค่ประมาณสักรอบเดียวนะฮะต่อเปลี่ยนรอบดินนะฮะเราพูดได้เราตอนนี้เห็นดอกพร้อมใบใช่ไหมพอดอกเขาร่วงปุ๊บเราจะทำดอกใหม่เฮ้ยเดี๋ยวตัดอีกก็ได้ดอกพร้อมใบก็ได้ตัดอีกรอบนึงมันจะไม่ออกดอกพร้อมใบแล้วฮะมันจะออกแค่ใบอย่างเดียวแล้ววิธีการก็ต้องเปลี่ยนดินก่อนเหมือนเดิมครับ ต้องเปลี่ยนดินก่อนเนี่ยฮะอย่างนี้ฮะถือว่าสวยนะเพราะว่าถือว่าสมบูรณ์นะฮะก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็นำทริคสาระดีๆมาบอกผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากรู้อะไรบ้างอยากรู้อะไรก็พิมพ์ถามมาได้ในโพสต์เลยฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะทางสวนชมบิ๊กอุยมีเพจนะฮะพิมพ์ใน Facebook เลยฮะคำว่าสวนชมบิ๊กอุยนะฮะแต่ว่าขออภัยนะถ้าผมตอบช้าเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยผมจะทำงานเกี่ยวกับชวนชมเลยผมจะไปตอบช่วงเย็นถ้าวันไหนมีคำถามมาเยอะท่านที่พิมพ์ถามมาอาจจะต้องเลื่อนต่อไปอีกวันหนึ่งฮะประมาณว่าคือมันบางทีมันตอบไม่หมดนะฮะตอบไม่หมดเนาะก็บางคนถามวิธีการเลี้ยงครับมันมีหลายวิธีการเลี้ยงมากเลยการเพาะการเขี่ยฝักการจัดรากการเข้าลวดการแต่งกิ่งการทำพุ่มการทำรากโยงมันมีหลากหลายมากเลยแล้ววิธีการผมจะอธิบายให้เข้าใจที่สุดจนเขาโอเคถึงจะหยุดอธิบายมันก็ใช้เวลานานหน่อยแล้วก็ทางเพจมีลูกไม้จำหน่ายด้วยก็ไซส์ตั้งแต่200 300 400 500ไปถึง1,000 ถึง 10,000ก็มีนะฮะ
สนใจติดต่อได้เลยครับFacebook พิมพ์คำว่าสวนชื่นชมบิ๊กอุยนะฮะก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็นำสาระดีๆมาฝากผมก็ไม่เก่งฮะแต่ว่าแค่เอาวิธีการทดลองของที่ผมใช้มาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะฮะก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะที่นี่นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ